มาจะแม่ดังนอนช่วยเหลือ13 คนนั้นทั่วไทยตั้งตารอคอยกดดันทั้งทีมต้องรอปลอดภัยด้วยนะก่อนจะแม่นางนอนจะทีมฟุตบอลออกมาขึ้นสู่อ้อมอกพ่อแม่บ้านทุกหน่วยช่วยเหลือตามเจอบ้านทุกทีมเดินจะพากันทอดแท้ช่วยอย่างเต็มที่ช่วยทุกนาทีอย่าอ่อนแอเจ้าป่าเจ้าเขาทำรวมบอลช่วยดูแลลูกบอลเจ้าแม่คุ้มครองให้ความปลอดภัยลูกขอกลับมาทิ้งบ้านเจ้าแม่นั่งนอนให้ปล่อยทั้งทีมใบลูกขอขมาแทนน้องทุกคนถ้าทำผิดไปหลายคนร้องไห้กับทีมฟุตบอลติดทำลวงห่วงจังทุกคนยังอ่อนกอดเจ้าแม่นางนอนช่วยให้รอดปลอดภัยทีมการเช็คเสียงเช็คซาวด์นะครับไม่สนดิวิดีโอ บ้านทุกหน่วยช่วยเหลือตามเจอบ้านทุกทีมเดินอย่าพากันทอดแท้ช่วยอย่างเต็มที่ช่วยทุกนาทีอย่าอ่อนแอเจ้าป่าเจ้าเขาต้องรวมบนช่วยดูแลลูกบอลเจ้าแม่คุ้มครองให้ความปลอดภัยลูกขอกลับมาวิ่งบอลเจ้าแม่ดังนอนให้ปล่อยทั้งทีมใบลูกขอขมาแทนน้องทุกคนถ้าทำผิดไปหลายคนร้องไห้กับทีมฟุตบอลติดทำลวงห่วงจังทุกคนยังอ่อนก่อนเจ้าแม่นาง